โอเคครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้ากันอีกแล้วนะครับสินค้าที่เรามารีวิวในวันนี้มันมีชื่อว่าตัว Lead Pad Lead Pad คืออะไร Lead Pad คือฝัดไลท์ชนิดหนึ่งครับผมซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับหน้าตาอยู่ประมาณนี้นะครับเป็นโซล่าฝัดไลท์นะครับโซล่าก็หมายความว่ามันใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการชาร์จพลังงานแล้วก็ใช้พลังงานในตัวมันเนี่ยโดยไม่ต้องพึ่งการเชื่อมต่อสายหรือว่าเสียบไฟใดๆเลยนะครับผมมัน standalone อย่างนี้เลยนะครับกล่องมีอะไรบ้างในกล่องก็จะมีตัวกล่องนะครับแล้วก็จะมีตัวพุกกับตัวพวกน็อตอะไรพวกนี้เอาไว้สำหรับยึดผนังนะครับก็มีอะไรก็เป็นตัวรีแพคแล้วก็จะมีคู่มือให้นะครับก็จะประมาณนี้ฟังก์ชันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวขออธิบายฟังก์ชันรวมๆก่อนนะครับผมตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับอยู่ตรงนี้ครับสามารถถอดได้ถอดเปลี่ยนได้ในกรณีที่แบตเสียหรืออะไรนะครับผมแล้วก็ไฟ LED นะครับตัวนี้ความสว่างอยู่ประมาณ500ลูเมนนะครับผม5วัตต์แล้วก็ตัวนี้ที่เห็นนะจะเป็น PIR sensor ด้วยก็คือเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับแล้วก็โคมตัวโคมจะเป็น IP65 นะครับผมกันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับหนึ่งเลยสามารถสมบุกสมบันได้นะครับผมวัสดุทำจากตัวอลูมิเนียมนะครับก็กันสนิมได้ด้วยนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟังก์ชันการทำงานทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเท่าที่ผมเห็นนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนว่าทำอะไรได้บ้างอย่างแรกก็คือตัวขามันจะเห็นได้ว่ามันปรับได้นะครับหมุนได้รอบตัวเลยแล้วก็สามารถไขล็อกสมมติว่าได้ตำแหน่งที่แน่นอนที่อยากจะได้นี่แล้วว่าไขล็อกได้เราสามารถตั้งมันได้ตั้งแบบนี้ก็ได้จะห้อยก็ได้หรือจะถือก็ได้ครับถือหิ้วไปเหมือนหิ้วกระติกน้ำครับนี่นะครับผมก็สามารถติดตั้งได้หลายที่หรือตรงนี้ก็จะมีรูให้สำหรับที่จะยึดน็อตติดกับผนังในกรณีที่จะใช้เป็นตัวฝัดไลท์ติดตามผนังตามกำแพงอย่างนี้ก็ได้ครับตัวนี้ก็สามารถดึงออกมาได้ด้วยนี้นะครับดึงออกมาเป็นขาเหมาะสำหรับว่าเอาไปเข้าป่าเอาไปปิกนิกอย่างนี้ครับเราต้องการไฟตั้งได้แล้วนี่ครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเหมาะมากครับสำหรับใช้ไปออกทริปออกแคมป์เดินป่าเพราะว่าน้ำหนักไม่หนักเลยนะครับอันนี้ฮิ้วสบายมากพกพาก็สะดวกเพราะว่าเราสามารถพับเก็บได้นะครับผมแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์กับตัวชาร์จตัวแบตเตอรี่เนี่ยใช้เวลาชาร์จนานประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับก็คือตากแดดทิ้งไว้ 6-7 ชั่วโมงก็จะชาร์จเต็มแล้วก็สามารถใช้ได้นานสูงสุดคือเปิดโหมดแบบว่าเปิดไฟทิ้งไว้ตลอดเวลาเนี่ยได้นานสูงสุด5ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเซนเซอร์โหมดเนี่ยมันสามารถอยู่ได้ถึง4วันเลยเดี๋ยวผมจะเปิดเซนเซอร์ให้ดูนะครับตรงนี้เปิดมาเป็นอย่างนี้นะครับปุ่มเปิดอยู่ด้านหลังนะครับกดเปิดเลยกด1ทีจะเป็นตัวนี้เป็น constant mode นะครับเป็นตัวเซนเซอร์โหมดนะครับผมก็คือถ้าไม่มีอะไรไปรบกวนเซนเซอร์มันก็จะดับของมันเองนะครับผมแต่ถ้าเราจะให้มันเปิดติดตลอดเวลาเรากดตรงนี้ค้างประมาณ3วินาทีนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ไฟติดอยู่ตลอดเวลานะครับโหมดนี้เรียกว่าโหมด constant mode นะครับผมก็คือสามารถอยู่ได้5ชั่วโมงถ้าเปิดต่อเนื่องเลยนะครับก็ค่อนข้างนานนะครับแล้วก็ค่อนข้างสว่างทีเดียวหลักๆก็ประมาณนี้ครับผมสามารถหาซื้อได้นะครับในเว็บของ Viva Shop นะครับผม